สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาคุยเรื่อง Active Directory Site and Service ให้พวกเราฟังคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Windows Server Active Directory Domain Controller นะครับแน่นอนว่าหลายคนคงรู้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี้สำคัญอย่างไรนะครับแต่ก็เชื่อครับว่าอาจจะมีหลายๆท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้มาดูเครื่องไม้เครื่องมือนี้และอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างมีประโยชน์อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Active Directory Site and Service ให้ฟังนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเองเนี่ยได้นำความรู้หรือเทคนิคเนี่ยเอาไปใช้งานนะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเราด้วยนะครับในส่วนของช่อง Tech Adopt นะครับช่อง Tech Adopt เองเนี่ยปัจจุบันก็ต้องขอบคุณพวกเรานะครับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับและก็มีอีกจำนวนหลักหมื่นเลยนะครับที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ Subscribe หันมากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไหนๆท่านก็เข้ามารับชมเอาความรู้อยู่แล้วนะครับการกด Subscribe เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายนะครับรวมทั้งเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับนะและที่สำคัญก็คือว่าท่านไหนที่เห็นว่าแนวทางที่ผมทำช่อง Tech Adopt เนี่ยมันเป็นประโยชน์สามารถกดจอยนะครับเมมเบอร์ได้นะครับกดจอย Membership ได้นะครับถึงที่เห็นนี่นะครับก็จะมีจอยนะตรงนี้นะฮะสามารถกดจอยได้เลยนะครับโดยเริ่มต้นที่เราแฟนพันธุ์แท้นะครับสาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP เริ่มต้นที่เดือนละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับถัดมาก็เดือนละ150 บาทแล้วก็750 บาทก็ถือว่าเป็นการทำวิทยาทานร่วมกันนะครับและที่สำคัญสมมุติว่าคลิปนี้ฟังแล้วเฮ้ยมันช่วยชีวิตว่ะคุณสามารถที่จะกดนะครับซุปเปอร์แตงนะกดซุปเปอร์แตงได้นะครับเนี่ยที่ผมไฮไลท์เหลืองๆไว้นะครับโอเคก็ฝากพวกเราด้วยแล้วกันนะตรงนี้ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยครับเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะก็กลับมาที่เช่นเดิมนะครับ TA-DC1 ก็เป็น lab ที่ผมทำเพื่อสอนเกี่ยวกับ Active Directory เกี่ยวกับ Windows Server นะครับซึ่งพวกเราสามารถเรียนได้นะครับสามารถเรียนได้ถ้าพวกเราสนใจคอร์สนี้เกี่ยวกับ Windows Server นะครับ2022เนี่ยในคลิปอินโทรผมจะมีแนะนำสามารถไปตามดูได้เลยนะโอเคครับก็เราเริ่มต้นด้วยการอธิบายไปทำแลบไปให้ดูจะได้เห็นภาพนะเดี๋ยวล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็จะมีเวลานิดนึงก็จะมาทำคลิปให้นะครับจะพยายามทำคลิปไม่ยาวดังนั้นก็จะกระชับให้นะครับแน่นอนว่านะครับพวกเราเองเนี่ยเปิด Active Directory Domain Controller ขึ้นมานะครับจะเป็นเครื่องไหนก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือที่พวกเราคุ้นเคยนะครับปกติแล้ว Server Manager คือเมนูสำคัญหลักคิดอะไรไม่ออกคือเมนูนี้แหละเครื่องมือนี้แหละนะครับ Server Manager มีแดชบอร์ดบอกภาพรวมสุขภาพของระบบอันนี้มันมีประโยชน์นะครับสำหรับใน lab นี้เองเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือ tools ที่เราก็หลายคนคุ้นเคยหลายคนนะครับเข้ามาดูนะครับแต่อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันเอาไว้ใช้ทำอะไรประโยชน์ของมันคืออะไรเพราะเครื่องมือที่เราใช้บ่อยคือ Active Directory Site and Service นะครับสำหรับคนที่แบบบริหารจัดการไซต์ไม่ได้ใหญ่มากหรือต่อให้ใหญ่ก็มีแค่สำนักงานใหญ่มีโดเมนคอนโทรลเลอร์อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าระบบ Infrastructure ของ Active Directory หรือ Domain Controller ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีหลากหลายไซต์นะครับความสำคัญของการที่เข้ามาที่ Active Directory Site and Service มันจึงไม่ได้สำคัญมากนักในยุคปัจจุบันแต่ถามว่า
ถ้าองค์กรของเรามีขนาดใหญ่และมีบรานซ์ล่ะมีบรานซ์นะครับมีบรานซ์หมายความว่ามีสาขาอย่างเช่นอยู่ที่ผมอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับหรือลำพูนคุณอาจจะมีไซส์ของบริษัทคุณเนี่ยอยู่ที่ศรีราชาหรืออยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือสมุทรปราการหรือแม้กระทั่งอยู่ที่ภาคใต้ไซส์เหล่านั้นซีนาริโอก็คือว่าก็มีจำนวนคอมพิวเตอร์อยู่เยอะมากพอสมควรนะครับและแต่ละไซส์เหล่านั้นเองเนี่ยมีห้อง Data Center อยู่แล้วเพื่อที่จะเอาไว้ในการที่จะมี additional domain controller ซึ่งอยู่ที่ไซส์เหล่านั้นทำไมต้องมี domain controller อยู่ที่ branch ล่ะวัตถุประสงค์เพื่อการล็อกอินที่เร็วกว่าไม่งั้นถ้าคุณมี user จำนวนเยอะมากมหาศาลสำนักงานใหญ่คุณอาจจะมี100ที่ branch บางครั้งเนี่ย 200-300 คอมพิวเตอร์หรือ user บางไซต์อาจจะมี50คนการดีไซน์ Active Directory Infrastructure มันอาจจะต้องผสมผสานกันอย่างเช่นบางไซต์ที่มี user หรือคอมพิวเตอร์จำนวนเยอะการที่คุณปล่อยให้เขาวิ่งล็อกอินจาก VPN Site to Site เข้ามาที่สำนักงานใหญ่นั้นเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกแน่เพราะมันจะเกิดการล็อกอินหรือแม้กระทั่งการนะครับค้นหา Object ใน Active Directory มันช้าดังนั้นการตั้ง additional domain ที่ branch ที่มี user จำนวนเยอะคอมพิวเตอร์จำนวนเยอะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำนะครับจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ระบบของเราเร็วและยิ่งมีแอปพลิเคชันที่อยู่ฝั่งสำนักงานสาขาที่ต้อง integrated กับ Active Directory เนี่ยมันจะได้ดึงพวก user password รวมทั้งการล็อกออนการค้นหา object ได้เร็วนะครับทีนี้เรามาดูกันเรามาเริ่มต้นที่เครื่องไม้เครื่องมือนี้นะครับผมอธิบายแบบนี้เพื่อที่จะให้พวกเราเองเนี่ยได้เข้าใจ scenario ในการที่จะทำ scenario แบบที่1องค์กรของคุณเป็นองค์กรที่มี domain controller 1 domain controller 2อย่างเช่น TA-DC1 หรือ DC2 อย่างที่เห็นในนี้แล้วคุณมีแค่สำนักงานใหญ่การจัดการถ้าเกี่ยวข้องกับ Site and Service คุณควรจะต้องมาลำบากจัดการเพิ่มเติมไหมคำอธิบายของพี่รักก็คือไม่จำเป็นแทบไม่ต้องแตะนะครับถ้าคุณมีแค่ default size แบบนี้โดย default แล้วเราโปรโมท domain controller ขึ้นมามันจะตั้ง default size อยู่แล้วนะ default size name เนี่ยจริงๆคุณก็เปลี่ยนชื่อได้แล้วครับคุณอยากจะเอาไซส์ไหนคุณเปลี่ยนชื่อได้แต่โดย default มันจะชื่อนี้พอเราโปรโมท domain controller เข้ามาสู่ระบบเป็น forest เป็น additional ถ้ามี additional เยอะแยะมากมายภายใต้นี้นะครับมันก็จะถูกแอดเข้ามาใน default size อัตโนมัตินะครับภายใต้ default size มันก็จะมีโครงสร้างแบบที่เราเห็นนี่เลยอันนี้คือ NTDS size setting setting เรื่องอะไรบ้างนะครับ size setting นะครับ size description ใส่คำอธิบายได้ schedule นะครับ once per hour เนี่ย schedule ในการที่จะ replicate นะ intersite เนี่ยนะครับชื่อไซต์นี้นะครับเริ่มต้นที่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่1นี่คือนะครับแล้วแน่นอนว่า universal group membership โดยปกติมันจะไม่ถูกติ๊กอันนี้ผมติ๊กนะครับมันจะมีในคอร์สที่ผมสอนการติ๊กตรงนี้เนี่ยมันคือเรื่องการ enable universal group caching นะครับซึ่งมันจะช่วยให้ user เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินได้อยู่แม้ติดต่อ domain controller ไม่ได้มันจะเนื่องจากว่ามันจะเก็บเรื่อง caching ล็อกอินล่าสุดไว้นะครับถ้าไม่ติ๊กนะครับพอ domain controller ติดต่อไม่ได้มันจะล็อกอินแล้วก็หมุนติ้วนกโคตรนานกว่าจะล็อกอินได้หรือไม่ได้นะครับมีปัญหาเยอะอันนี้คือ default อันนี้คือ default และ default ก็จะมีเรื่องของ intersite นะครับเห็นไหมครับ intersite การ replication ของ default size ภายใต้นี้จะมี domain controller อยู่หลายตัวนะครับสมมติเวลาเราแอดเข้าไปมันจะให้ prefer จริงๆตอนที่เราโปรโมท additional domain มันจะให้ prefer ว่า DC อันนี้เป็นตัวแรกจะไม่ prefer แต่ตัวที่2เนี่ยนะครับมันจะบอกเลยว่าDC2 เนี่ยจะไป replicate กับเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนมันเลือกได้นะ
ไปสังเกตดีๆตอนทำ additional domain นะครับเราสามารถที่จะนะครับกดเช็ค replicate now เพื่อเช็คสุขภาพการ replicate ได้จากตรงนี้อันนี้คือส่วนนะครับ schedule ในการที่จะ replicate เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือเห็นไหมครับ intersite transport การสื่อสารกันระหว่าง domain controller ที่มันจะ replicate นั้น by design มันจะถูกควบคุมโดย intersite transport เนี่ยครับก็คือ default site link เห็นไหมครับชื่อมัน default site link มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ default site link มันแอดเข้ามาเป็นไซต์แอดเข้ามาเป็นไซต์เห็นไหมครับโดย default ก็คือจะเขียนผูกกันไว้อย่างนี้แล้วคอสคือ100ค่าคอสคือ priority ถ้ามีหลายไซต์สามารถกำหนดคอสเพื่อเรียงลำดับว่าเมื่อต้องการ replicate จากไซต์ไหนก่อนระยะเวลาในการ replicate ทุกๆกี่นาทีนะครับอันนี้มันเป็นหลักนาที180นาทีหมายความว่าไง3ชั่วโมงใช่ไหม6 38 3ชั่วโมงนะครับซึ่งนะครับการ replicate ทุกวัน cover ทุกวันแต่ทุก3ชั่วโมงอ่านแบบนี้นะคุณสามารถที่จะกำหนดนาทีตรงนี้ให้มันน้อยลงได้แต่ default มันคือ180นาทีดังนั้นระหว่างไซต์นะครับเวลาคุณทำการเปลี่ยน information ของ user object ต่างๆใน active directory มันจะ180นาทีมันถึงจะทำการ change replicate แต่มีอย่างหนึ่งที่มัน replicate เลยทันทีคืออย่างเช่น change password การ change password มันจะทำ immediately นะครับนี่คือโดย default ในกรณีที่องค์กรของเรานะย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นองค์กรใหญ่ก็จริงเรามี domain controller หลายตัวก็จริง by design มีหลายตัวเพื่อที่จะช่วยกันจัดการเรื่องโหลดเพราะว่า user อาจจะเยอะระบบที่มันใช้ active directory เยอะหรือมี user จำนวนมหาศาลอย่างเงี้ยนะครับเรามีหลายตัวจะดีมากรวมทั้งในแง่ของ maintenance เผื่อ maintenance active directory บางตัวระบบก็จะยังคงให้บริการได้ต่อเนื่องเป็นต้น AD เป็นอะไรที่สำคัญดังนั้นการดีไซน์เนี่ยจะต้องมีความรู้และเข้าใจอย่างแท้จริงทีนี้ในกรณีที่สมมุติว่าคุณมีหลายๆไซต์นะครับ default size เนี่ยสมมติไซต์นี้เนี่ยผมอยู่เชียงใหม่ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น CNX ไซต์ยกตัวอย่างเขาห้ามการเปลี่ยนชื่อมีกฎนะครับสังเกตเขามีขีดdash เนี่ยนะครับCNX ขีดไซส์แล้วกันเห็นไหมครับเราเปลี่ยนชื่อไซส์นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเปลี่ยนตามเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ผูกกันพอเรามีหลายไซส์เราก็สามารถเริ่มต้นโดยการสร้างนะครับไซส์เพิ่ม new site สมมุติเรามีไซส์ที่ชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับถ้าเขียนชลบุรีผิดก็ขออภัยด้วยนะครับใส่เสร็จปุ๊บนะครับมันจะให้เลือกว่า select size link object นะครับ size link มันมี size link ชื่อว่า default size ตอนนี้มันมี default size นะครับเสร็จปุ๊บเราสร้างนะครับไซส์เสร็จปุ๊บมันจะบอกว่าไซส์ชลบุรี has create แล้วนะเสร็จแล้วนะครับโอเคไปนี่ครับอันนี้เราสร้างไซส์แบบขึ้นมาชั่วคราวนะครับไซส์เองเนี่ยนะครับสามารถที่จะผูกกับเรื่องของ subnet ได้นะเนี่ย subnet ยังไม่ได้ทำนะครับดังนั้นในตอนนี้นะครับในตอนนี้เรามีไซส์ CNX ไซส์ชลบุรีแต่เรายังมี intersite transport เราใช้ตัวเดียวกันกับ default site link อยู่ก็คือให้มีการ replicate ทุกๆ180นาทีเป็นต้นสมมุตินะครับผมทำการสร้างไซต์เสร็จนะครับสมมุตินะผมสามารถ move นะ DC2 เนี่ยมาอยู่ที่ชลบุรีซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย DC2 เองเนี่ย for example หรือตัวอย่างก็ต้องอยู่ที่ DC2
เป็นต้นนะครับทีนี้เราสามารถที่จะจัดการเรื่อง subnet ได้ subnet เนี่ยนะครับ subnet เนี่ยเอาไว้เพื่อที่จะให้มันมีความสัมพันธ์จริงกับ location site นะครับอย่างเช่นสมมตินะครับ subnet ผมบอกว่า 10.0.1.0/24 นะครับ subnet นี้ domain controller ที่อยู่ CNX จะใช้เน็ตเวิร์กนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็สร้างขึ้นมาและผมก็เลือกว่า CNX ใช้แบบนี้นะอันนี้สัมพันธ์กันแล้วนะครับถ้าเรามานั่งดู property site มันจะขึ้นเห็นไหมครับต่อมาสมมุติชลบุรี subnet ชลบุรีเนี่ยนะครับเขาใช้ subnet เป็น 192.168.1.0/24 เหมือนกันสมมตินะครับชลบุรีโดเมนคอนโทรลเลอร์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่นี่ผมก็สร้างไปนะครับไซต์จะเชื่อมโยงกับ subnet ที่โดเมนคอนโทรลเลอร์นั้นอยู่นะครับเพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อในแง่ของการจัดการเรื่อง replicate นะครับแต่ในตัวอย่างนี้เน็ตเวิร์กของพี่เองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ชลบุรีจริงๆแต่ผม for example ให้พวกเราเข้าใจใช่ไหมครับเป็นการจัดการดังนั้นพอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถสร้าง new site link ได้ new site link ได้นะครับถ้าเรามีหลายๆไซต์นะครับอันนี้เราอาจจะบอกว่าถ้ามันมีอย่างเช่นไซต์ที่อีสานไซต์ที่กรุงเทพด้วยนะครับไซต์ที่อีสานไซต์ที่กรุงเทพด้วยพี่บอกว่าถ้ามันมีโดเมนคอนโทรลเลอร์เยอะมากพี่ต้องการให้บังคับก็คือนะครับ CNX นะชนลิงก์เนี่ยพี่ต้องการให้เมื่อไหร่ก็ตามข้อมูลนะครับถ้ามันมีการ change ใดๆก็ตามพี่อยากให้ชลบุรีกับเชียงใหม่เนี่ยมันเลพิเคทกันก่อน default site link พี่ก็สามารถที่จะ property แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่าค่าคอสนี้เป็นค่าคอส10แล้วก็ให้ทุกๆ30นาทีถ้ามีการเช็ค information ใดๆก็ตาม manual schedule retention ที่30นาทีนะครับเนี่ยพี่ก็สร้างไซต์นี้ขึ้นมานะก็กลับมาดูตรงนี้นิดนึงพอพี่ใส่คอสที่น้อยกว่าคอส100มันจะมาใช้ priority นี้ก่อนนะครับมันจะมาใช้ priority นี้ก่อนแต่เนื่องจากว่าตัวอย่างเนี่ยโดเมนคอนโทรลเลอร์เรามีแค่2ดังนั้นเนี่ยการ replicate ระหว่าง CNX ชลบุรีเนี่ยลิงก์เนี่ยมันก็จะมาทำก่อนระหว่างเซิร์ฟเวอร์2ตัวนี้ถ้ามีอะไร change อย่างเช่นเขาเปลี่ยน department เปลี่ยน information ของ user name อะไรก็ตามที่เป็น description เนี่ยนะครับมันก็จะมาใช้ intersize ตรงนี้โอเคไหมนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเราออกไม่ได้นะครับมันเป็น default ก็ปล่อยไปแต่ว่ามันจะมาทำตรงนี้ก่อนแล้วยิ่งเรามีหลายไซต์เราอยากจะให้กรุงเทพไปที่ชลบุรีก่อนไม่ต้องวิ่งมาเชียงใหม่อย่างนี้เพราะมันใกล้กว่าหรือเน็ตเวิร์กมันแรงกว่าก็ทำแบบนั้นได้นะครับโอเคไหมครับทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมจะต้องจัดการอย่างนี้นะครับทั้งทิ้งที่จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องจัดการก็ได้เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับในสมัยก่อนหมายถึงว่าก่อนหน้านี้หลายปีอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยมันไม่ได้เร็วอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เร็วสิ่งหนึ่งที่จะต้องจัดการนั่นก็คือเราจะต้องมี Active Directory หรือ Domain Controller เนี่ยอยู่หลายที่หลายเครื่องเซิร์ฟเวอร์บางที่นี่เป็น 5-6 ตัวของ Domain Controller หรือบางกรณีไซต์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขามีอยู่ทั่วโลกหรือหลายทวีปเขาต้องมาจัดการนะครับในแง่ของ Inter-Site Transport นะครับมาจัดการไซส์และกำหนดช่วงเวลาว่าจะ replicate ช่วงเวลาไหนจากไซส์ไหนไปไซส์ไหนสมัยนั้นเนี่ย
ทรัพยากรด้านความเร็วการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้เขาต้องมาจัดการตรงนี้ให้ดีไม่งั้นอินเทอร์เน็ตลีดไลน์ที่จ่ายแสนแพงนะครับสมัยก่อนเนี่ยหลักเมกหลัก4เมกหลัก5เมกลีดไลน์และใช้หลายๆบริการนะครับดังนั้นพอทรัพยากรมันน้อยก็เลยจะต้องมาจัดการตรงนี้ให้มันโอเคให้มันดีนะครับในยุคหนึ่งสมัยก่อนที่พี่ทำพวกนี้ก็ต้องมาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้แต่ปัจจุบันถามจริงว่าจำเป็นจะต้องทำแบบนี้ไหมก็ทำได้by design นะครับแต่ถามว่าจำเป็นจะต้องมาทำไซต์ลิงก์แบบวุ่นวายต้องมาทำหลายอันไหมจริงๆก็ไม่จำเป็นจริงๆไม่จำเป็นเพราะอะไรเพราะความแรงแบนด์วิดต์ของเน็ตเวิร์กสมมติเราทำ VPN site to site นะครับระหว่าง Data Center หลักและ Branch Data Center อย่างเงี้ยปัจจุบันน่ะหลักมันเป็นหลักกิกหลัก 400-500 เมกอย่างเงี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาโฟกัสแบบเรปลิเคทช่วงเวลาไหนเรปลิเคททุก1ชั่วโมงแต่การจัดการอย่างเช่นการเรปลิเคท180นาทีเนี่ยอาจจะนานไปเราอาจจะมาเหลือสัก15นาทีอย่างเงี้ยก็ทำได้ต่อให้มันทุก15นาทีมันไม่ได้กวนเน็ตเวิร์กของเราอยู่แล้วก็ทำได้นะครับส่วนซับเน็ตเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมจริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ณปัจจุบันนะครับเอาห้องจริงมันก็ไม่ได้มีความสำคัญถึงต้องมานั่งใส่แต่เป็นการกำหนดซับเน็ตให้รู้ว่าซับเน็ตเองเนี่ยมันนะครับอยู่ซับเน็ตไหนอยู่ซับเน็ตไหนนะครับดังนั้นพอพี่รักลบทิ้งลบข้างเมื่อกี้เนี่ยลบได้ทันทีเหมือนกันนะครับลบได้ทันทีเหมือนกันนะครับกลับมา property ที่ไซต์เห็นไหมครับซับเน็ตก็หายไปไม่ได้เอามาผูกต่อให้มีเมื่อกี้ลองแมนนวลดูแล้วมันก็เลพิเคทได้นะครับดังนั้นพอมินิมอลนะครับสิ่งที่พี่รักอยากให้ทำก็คือสมมติว่าเรามี Active Directory Domain Controller เนี่ยมันอยู่ในหลายไซต์กรุงเทพไซต์ชลบุรีไซต์อุดรไซต์อุบลไซต์โคราชนะครับหรือไซต์ต่างประเทศอยู่ประเทศลาวเงี้ยนะครับเรามีหลายไซต์ก็ควรจะมาทำไซต์ตรงนี้แล้วก็ manage ไซต์แล้วก็ move domain controller พวกนี้เข้ามาโอเคไหมครับเข้ามานะครับแล้วตอนที่สมมุติว่าคุณโปรโมท additional domain เนี่ยมันจะให้คุณ prefer เลยว่าคุณจะทำการเห็นไหมครับอันนี้มี2เครื่องถ้าเรามาอยู่ DC2 มันก็บอกว่ามันถูก automatic generate from DC1 เพราะมันถูกเลือกว่าให้ replicate จาก DC1 ซึ่งตอนเราทำการทำ additional domain เราเลือกได้ว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ถ้ามันอยู่ลาวให้มันไป primary จากเครื่องไหนที่อยู่ใกล้สุดมันก็เสมือน network เพราะ network behind the scene มันคือ VPN site to site ถ้าใส่ subnet เข้าไปหน่อยก็ถือว่าดีระบบมันก็ช่วยในเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจการข้าม network การข้าม intersite กันนี่แหละครับที่จะมาฝากนะครับดังนั้นการเข้ามาจัดการตรงนี้มันจะทำให้เราดู professional มากยิ่งขึ้นและจัดการดีมากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าในแง่ของการ replicate ข้อมูลสำคัญเราสามารถมากำหนด schedule ตรงนี้ใหม่ได้นะครับแต่การที่จะมาสร้างว่าจากไซต์ไหนไปไซต์ไหนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในกรณีที่คุณมี 4-5 ไซต์โอเคเลยแต่ถ้าคุณมีไซต์2ไซต์ไม่จำเป็นใช้ default site link ก็จบละโอเคไหมนะครับเพราะ network throughput bandwidth คงไม่ใช่เป็นประเด็นละปัจจุบันนะครับโอเคหวังว่าหลายท่านก็น่าจะได้ประโยชน์ได้ความรู้จากนี้ไม่มากก็น้อยนะครับท่านไหนฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้วก็ฝากพวกเรานะครับได้ความรู้จากคลิปนี้แล้วกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับแล้วก็อย่าเป็นลืมกด Subscribe ช่องกันเนอะนะครับอู้เหนือเลยนะที่สำคัญนะซุปเปอร์แตงเนี่ยสมมติชอบวิดีโอนี้ใช่ไหมนะครับพอดีผมหลังๆมาผมได้ซุปเปอร์แตงนะก็มันจะมีตรงนี้ครับ thanks เนี่ยครับ thanks ได้เลยนี่ครับจะใส่กี่บาทเนี่ยพวกเราซุปเปอร์แตงพี่ได้เลยนะโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโอเคนะ